มหอยเด้อพี่น้องไปตั้มใส่กัมมะฮุงต้มหัวหอยไปตั้มมะฮุงเด้อหอยไปหาหมู่บ้านนี่แหละสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาผักมะฮุงอีกแล้วเด้อสิต้มสิตั้มใส่หัวหอยนะพี่น้องหอยไปเก็บกับนางตุ้ยหมู่บ้านนี่แหละตั้มใส่กัมมะฮุงมาติดตามกันเด้อจะตรวจจะเศร้ามื้อนี้มาย่ำมะฮุงอ่อนมันจึงกับหน่วยใหญ่เนาะหน่วยใหญ่นะครับมีเล็กก็ประตูพอละทำไม่ได้บันนี้กระซุกเลยเด้อพี่น้องห้อยชวนเลยบุพี่มีแต่หน่วยน้อยให้น้อยเต็มเลยพี่น้องเตรียมติดตามมากินกับตำหมูหูแม่จี๊ดเด้อจ้าบันนี้ก็มาจิ้มหัวหอยเด้อพี่น้องจิ้มสุดตำหมูจิ้มเอาตามันออกพี่น้องหอยก็มีแต่ตีเถอะพี่น้องเต็มพี่เธอได้น้อยมีซุ้มมันน้อยนี่น้อยก็น้อยเต็มแต่พ่อเขาจังเก็บไปขายเนาะมันได้หัวมันนะหัวมันบ่จ่อยหัวมันตุ้ยเต็มท่านน้องแม่จิ้มเอาตามันออกตัวจิ้มแล้วเห็นบัดนี้ก็จิ้มแล้วเด้อพี่น้องเตรียมสิใส่ตั้มหงแล้วบัดนี้ตั้มเผ็ดพี่น้องเตรียมตั้มหงยั่วตัดเศร้าเด้อจ้าตัดเศร้าแต่มือนี่แม่จีดจัดไปแล้ววันนี้ก็มาทอดไข่ด้วยพี่น้องกระเทียมลงขลุ่นตีไข่ก่อนพี่น้องจวดบ่ต้องแกงก็สิได้บ่แกงหม้อก่อนบาทหนึ่งก็มาแกงไข่ได้พี่น้องวับมันก็จะสุกแล้วเด้อพี่น้องหอมมันล่าทอดไข่ด้วยพี่น้องทอดก็ทอดบ่ได้ไข่ใหม่น้ำมันหมูเอากะปิลงพี่น้องปิลงผงนัวลงน้ำตาลนิดหน่อยมักเล่นลงมันงวกกันเลยนะหมากนาวมะนาวน้ำลายอยู่วะน้องลายแบบพอบ่มีหอนน้ำมันช่ำเอาหน่วยใหม่พี่น้องหน่วยน้ำบ่ค่อยมีน้ำนี่น้ำสะใจประเด็กพี่น้องหมักเลยพี่น้องใส่น้ำปลานิดหน่อยเอากระปูลงกระปูนี่ก็ลวกซุกเลยเด้อพี่น้องต้มซุกแหละเอามาห้อยลงพี่น้องกระลุนกันเลยนี่เอาหุงลง น
องใส่กันพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเผ็ดเด้อเพราะว่าบ่ได้กินกับเผ็ดก็ได้มื้อกินกับข้าวบ่ได้กินเลยอันนี้ก็แล้วเด้อพี่น้องมาทำการตักกินเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทางไกลมาเด้อมาตรวจให้มาจีบเด้อ แซ่บๆเลยพี่น้อง หัวหอยทวนๆเด้อ อันนี้ก็น้องไข่มุกไว้เป็นบ่ได้ปิดข้าวน้ำเดิมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นไข้เป็นได้2-3 มื้อแล้วพี่น้องยังไม่ทันได้ดีเพิ่นดีเพิ่นละเพิ่นจะได้เข้าแกงมา คุณนอนรับอยู่คุณนให้ตื่นนี่ติดไข่เนี่ย สบายดีพี่น้อง อันนี้จะมากินข้าวเช้าน้ำแม่กี้พ่อแอเด้อ ตรวจตำมะฮุงจะเศร้าเลยพี่น้องก็ไก่แล้วไม่ต้ม คนจะตกพี่น้องเลย ต้มแห้งๆนะมาทำกินกันทุกคนเลย จะสิไปยางแห้วย่างไม่ได้ไปเลยพี่น้องคนค้ำคนด้วยไปไข่มุกกับเป็นไข่เด้อพี่น้อง แห้ง ไข่เพิ่มขึ้น ได้กินกับยา หัวไปมาของเฮียนแข่งบนมาผมเรื่องต้องกระบอกวางแข่งบนตาแม่ ตาเลยต้องงัวตรงไหนนี่ไม่เลยค่ะ จะกู้นะกู้มาจะกู้แรก กระตือรือร้นหน้าลวกอย่างนี้ เรียบร้อย เรื่องเนาะม้วนสลิด อยากอยู่กิน เรื่องแบบก็ของเราเนี่ยที่ของเราเนี่ย ปูนาเราอยู่กับแม่ข้อมเขา มีแต่กู้มัก แม่ นะ ไม่เราไม่ถึงนะ แล้วออกมาลูกหนักขนาดหนักนี่ ไม่ได้เห็ดเม็ดเห็ดเม็ดที่ทำ มันจะงจะงามมันมันอีก แต่โต๊ะมันเลี้ยงโต๊ะเล็กนิ้วแล้วเสียนน้องคนได้พี่น้องเด้อร้านนั้นเลยเลี้ยงโต๊ะ มีวันเหมือนแดงเขาเห็นนะ น้องเห็น ทำเด็กกระแทว่าเมื่อในกระตุกกระแทว่าเอาแห้งเลยถูกเกี่ยวข่าวมันต้นน้ำเลยยังไม่ได้กลับ ก่อนมัน เข้าน้องดูทุกบอล ถูกให้ทุกคน ย่างล้อหักดำแล้วมันเป็นเต้าเหรอ เพื่อนเล่นนะ อืม